สนับสนุนโดยฮาตาริแฮปปี้นิวแฟนให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่หยกคิมลูกสาวส้มเช้งสามชาติกับแฟชั่นเที่ยวทะเลมาในชุดต่างสไตล์แต่ความแซ่บไม่แพ้กันอวดความขาวความเนียนแบบเต็มตาฮอตสุดๆเป็นทายาทคนบันเทิงที่หน้าตาดีและมีแฟนคลับติดตามอยู่ไม่น้อยสำหรับสองสาวหยกคิมลูกสาวของดาราตลกชื่อดังส้มเช้งสามชาที่มักจะมีคลิปกับคุณแม่ในช่อง YouTube ให้ได้ชมกันตลอดแถมใน IG ของสองสาวก็มีภาพแซ่บๆแฟชั่นสวยๆให้ได้ติดตามกันไม่น้อยเมื่อไปส่องใน IG ของหยกคิมลูกสาวส้มเช้งสามชาก็พบว่าทั้งคู่ได้โพสต์ภาพถ่ายจากริมทะเลมีฉากหลังคล้ายๆกันกับแฟชั่นต่างสไตล์โดยสาวหยกมาในชุดเสื้อไหมพรมแขนยาวแบบอกแซบโชว์ความขาวอึมแบบเต็มตาส่วนท่อนล่างเป็นกระโปรงสีดำโชว์เรียวขาเนียนสวยขณะที่สาวคิมมาในชุดบิกินี่สีเข้มโชว์งานผิวเนียนโพสชิลๆรับแดดรับลมคุกเข่าสู้ขึ้นมาแบบสไตล์สายฝอซึ่งพอเห็นภาพของทั้งสองสาวแล้วต้องบอกเลยว่าดีงามและแซ่บทั้งคู่เลยทีเดียว